ณใจกลางผืนป่าดงดิบที่ซึ่งแผนที่สิ้นสุดลงและเสียงของโลกภายนอกจางหายไปมีตำนานบทหนึ่งถูกเล่าขานสืบต่อกันมาตำนานของดินแดนที่ซ่อนเร้นจากสายตาของคนทั่วไปเมืองลับแลว่ากันว่าที่แห่งนั้นคือดินแดนอุดมคติผู้คนมีศีลธรรมสูงส่งไม่เคยเอ่ยวาจาเท็จและมีเพียงผู้มีบุญวาสนาหรือผู้ที่หลงทางจนสิ้นหวังเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสให้ก้าวเข้าไปแต่มีกฎเหล็กเพียงข้อเดียวหากคุณเผลอพูดโกหกแม้เพียงครั้งเดียวคุณจะถูกขับไล่และจะไม่มีวันได้กลับไปเหยียบดินแดนแห่งนั้นอีกเลยตลอดกาลนี่คือเรื่องเล่าเปรียบเทียบเพื่อสั่งสอนหรือมีเมืองลับแลเช่นนี้อยู่จริงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของผืนป่าประเทศไทยยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode วันนี้เราจะมาร่วมกันถอดรหัสปริศนาแห่งเมืองลับแลตำนานเมืองลับแลที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุดคือเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เข้าไปหาของป่าแล้วพลัดหลงจนไปพบกับนครที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่นั่นเขาได้พบกับหญิงสาวรูปงามและตกหลุมรักกันจนได้แต่งงานอยู่กินมีลูกด้วยกัน1 คนวันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่ลูกน้อยร้องไห้ไม่ยอมหยุดด้วยความเหนื่อยล้าชายหนุ่มจึงเผลอหลุดปากโกหกออกไปว่าเงียบซะลูกเดี๋ยวแม่จะกลับมาแล้วทันใดนั้นเองบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปเมื่อภรรยากลับมาเธอบอกกับเขาด้วยน้ำเสียงที่เศร้าส้อยว่าเขาได้ละเมิดกฎที่สำคัญที่สุดของเมืองลับแลเสียแล้วชายหนุ่มถูกส่งตัวออกจากเมืองพร้อมกับห่อของขวัญที่ภรรยามอบให้โดยกำชับว่าอย่าเพิ่งเปิดดูจนกว่าจะพ้นเขตป่าแต่ด้วยความสงสัยเขากลับแอบเปิดดูก่อนและพบว่าในห่อนั้นมีเพียงขมิ้นธรรมดาด้วยความผิดหวังเขาจึงทิ้งขมิ้นไปเกือบทั้งหมดเหลือติดตัวไว้เพียงชิ้นเล็กๆแต่เมื่อเขาเดินทางออกมาถึงโลกภายนอกขมิ้นชิ้นเล็กๆที่เหลืออยู่ก็ได้กลายสภาพเป็นทองคำบริสุทธิ์ชายหนุ่มพยายามย้อนกลับไปตามหาเส้นทางเดิมแต่ก็ไม่เคยพบทางเข้าสู่เมืองลับแลอีกเลยตำนานไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นยังมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่ตอกย้ำกฎเหล็กข้อเดียวกันแต่ต่างรายละเอียดออกไปเรื่องของพรานป่าผู้หนึ่งที่หลงเข้าไปในเมืองลับแลและได้หญิงงามเป็นภรรยาเช่นกันเขาสัญญากับภรรยาว่าจะตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงหลายปีผ่านไปวันหนึ่งพรานหนุ่มได้ยินเสียงเพื่อนพรานป่ากลุ่มเก่าของเขาเดินทางผ่านมาใกล้เขตเมืองด้วยความคิดถึงอย่างสุดหัวใจเขาจึงละเมิดคำสัญญาและตะโกนเรียกชื่อเพื่อนออกไปทันทีที่สิ้นเสียงตะโกนภาพเมืองที่สวยงามตรงหน้าก็พลันสลายหายไปเหลือเพียงป่ารกทึบส่วนเพื่อนของเขาที่อยู่ด้านนอกก็ได้ยินเพียงเสียงเรียกที่แว่วมาจากในป่าแต่กลับมองไม่เห็นใครเลยพรานหนุ่มผู้นั้นได้สูญเสียทุกอย่างไปเพราะการผิดคำสัตย์เพียงครั้งเดียวเรื่องเล่าไม่ได้หยุดอยู่แค่ในอดีตแม้แต่ในปัจจุบันยังมีคำบอกเล่าจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและนักเดินป่าผู้ช่ำชองพวกเขาเล่าถึงประสบการณ์แปลกๆในเขตป่าลึกการได้ยินเสียงเหมือนมีตลาดหรือหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลแต่เมื่อเดินตามเสียงไปกลับไม่พบอะไรการรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากในพุ่มไม้หรือการเดินวนกลับมาที่เดิมซ้ำๆทั้งที่มั่นใจในเส้นทางบางคนถึงกับอ้างว่าเห็นแสงไฟประหลาดหรือเงาของสิ่งก่อสร้างที่ดูไม่เข้ากับยุคสมัยก่อนที่ภาพเหล่านั้นจะเลือนหายไปเมื่อเข้าใกล้เรื่องเล่าเหล่านี้ยิ่งทำให้สถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยถูกผูกโยงเข้ากับตำนานเมืองลับแลอย่างแยกไม่ออกนั่นคือผืนป่าตะวันตกณอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีห้วยขาแข้งไม่ใช่แค่ป่าธรรมดาแต่คือมรดกโลกทางธรรมชาติที่ยูเนสโกให้การรับรองเป็นผืนป่าดึกดำบรรพ์ที่กว้างใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นี่คือบ้านของเสือโคร่งวัวแดงและสัตว์ป่าหายากอีกนับไม่ถ้วนคือต้นน้ำลำธาร
และคือสถานที่ที่ความศิวิไลย์ยังก้าวเข้าไปไม่ถึงสำหรับชาวบ้านในพื้นที่และกลุ่มชาติพันธุ์เช่นชาวกะเหรี่ยงป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่ดินแต่มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิตและจิตวิญญาณพวกเขามีความเชื่อในเจ้าป่าเจ้าเขามีเขตป่าต้องห้ามที่ห้ามล่วงล้ำและมีเรื่องเล่าถึงสิ่งลี้ลับที่คอยปกปักรักษาป่าความกว้างใหญ่และสลับซับซ้อนของห้วยขาแข้งนี่เองที่ทำให้มันกลายเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเมืองที่ต้องการซ่อนตัวคำถามคือมันซ่อนตัวด้วยวิธีใดทฤษฎีที่ 1 การถอดรหัสเชิงเหนือธรรมชาติประตูสู่ต่างมิติ The Dimensional Portal ทฤษฎีนี้ก้าวข้ามขอบเขตของโลกที่เรามองเห็นและเสนอว่าเมืองลับแลไม่ใช่สถานที่บนแผนที่แต่คือประตูมิติที่เชื่อมต่อโลกของเราเข้ากับภพภูมิอื่นหรือโลกคู่ขนานลองจินตนาการว่าในบางพื้นที่ของโลกเช่นในป่าลึกที่พลังงานทางธรรมชาติเข้มข้นม่านกั้นระหว่างมิติอาจจะเบาบางลงและเปิดออกเป็นครั้งคราวทำให้ผู้ที่บังเอิญไปอยู่ตรงนั้นในเวลาที่เหมาะสมสามารถก้าวข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งได้การที่ผู้คนในเมืองลับแลมีวิถีชีวิตที่แตกต่างและดูสูงส่งกว่าเราอาจเป็นเพราะพวกเขามาจากมิติที่มีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสูงกว่าเราส่วนกฎห้ามพูดโกหกอาจไม่ใช่กฎทางศีลธรรมแต่เป็นกฎทางฟิสิกส์ของมิตินั้นการโกหกหรือความคิดเชิงลบอาจสร้างคลื่นรบกวนที่ไม่สอดคล้องกับความถี่ของมิตินั้นทำให้บุคคลนั้นถูกดีดกลับออกมาสู่มิติเดิมโดยอัตโนมัติทฤษฎีนี้แม้จะพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็ให้คำอธิบายที่น่าสนใจกับทุกองค์ประกอบของตำนานได้อย่างน่าทึ่งทฤษฎีที่ 2 การถอดรหัสเชิงประวัติศาสตร์หมู่บ้านที่สาบสูญ The Lost Tribe ทฤษฎีนี้ดึงเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่จับต้องได้และเสนอว่าเมืองลับแลคือแคปซูลการเวลาทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ไทยดินแดนของเราผ่านสงครามและโรคระบาดมานับครั้งไม่ถ้วนเป็นไปได้ไหมว่าในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลเช่นสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจหนีตายไม่ใช่ไปยังเมืองใหญ่แต่กลับอพยพหนีลึกเข้าไปในป่าตะวันตกที่พวกเขาเชื่อว่าปลอดภัยที่สุดพวกเขาค้นพบภูเขาที่อุดมสมบูรณ์และป้องกันตัวเองได้ง่ายและเริ่มต้นสร้างสังคมใหม่ขึ้นมาพวกเขาตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเพื่อหลีกหนีจากสงครามและโรคภัยเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคนพวกเขายังคงรักษาวิถีชีวิตภาษาและสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตอนปลายเอาไว้นี่คือเหตุผลที่ว่าเมื่อคนนอกหลงเข้าไปจึงรู้สึกเหมือนได้ย้อนยุคกลับไปในอดีตกฎห้ามพูดโกหกกลายเป็นกฎเหล็กเพื่อความอยู่รอดเพราะในสังคมปิดขนาดเล็กความไว้วางใจคือสิ่งสำคัญที่สุดและการปกปิดการมีอยู่ของตนเองจากโลกภายนอกคือนโยบายหลักดังนั้นใครก็ตามที่เข้ามาและมีแนวโน้มที่จะสร้างปัญหาจะต้องถูกส่งตัวกลับออกไปโดยอาจจะทำให้สับสนในเส้นทางเพื่อไม่ให้หาทางกลับมาอีกได้เมืองลับแลในทฤษฎีนี้จึงเป็นเมืองของผู้ลี้ภัยที่ปกป้องความลับของตนเองด้วยชีวิตทฤษฎีที่ 3 การถอดรหัสเชิงจิตวิทยาภาพหลอนของผู้รอดชีวิต The Survival's Hallucination ทฤษฎีสุดท้ายนี้ทรงพลังและน่ากลัวไม่แพ้กันเพราะมันบอกว่าเมืองลับแลไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแต่มันถูกสร้างขึ้นณใจกลางสมองของเราเองนักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดรู้จักปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปัจจัยที่ 3 คือภาวะที่คนที่อยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตายสุดขีดมักจะรู้สึกว่ามีใครอีกคนที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือให้กำลังใจและนำทางให้รอดมันคือกลไกป้องกันตัวอันน่าพิศวงของจิตใต้สำนึก
เมื่อคนหลงป่า ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะวิกฤต การขาดน้ำจะทำให้สมองทำงานผิดปกติ การขาดอาหารจะทำให้เกิดภาพหลอน ความเครียดและความโดดเดี่ยว จะกระตุ้นให้สมองสร้างโลกจำลองขึ้นมา เพื่อเยียวยาตัวเอง ภาพของเมืองลับแลที่สวยงาม มีอาหารอุดมสมบูรณ์ และมีผู้คนใจดีคอยช่วยเหลือ คือทุกสิ่งที่คนหลงป่าต้องการ มันคือโอเอซิสทางจิตใจที่สมองสร้างขึ้น การพบเจอภรรยาและลูก คือภาพสะท้อนของความโหยหาในสายสัมพันธ์และความมั่นคง ส่วนขมิ้นที่กลายเป็นทอง อาจเป็นการตีความเชิงสัญลักษณ์ของสมอง ที่แปลเปลี่ยนความทรงจำของการค้นพบ รากไม้หรือหัวพืชที่กินได้ ซึ่งมีสีเหลืองคล้ายขมิ้น และมีค่าดั่งทองคำสำหรับผู้ที่กำลังจะอดตาย ให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ที่สวยงาม เมืองลับแลในทฤษฎีนี้ คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า สมองของมนุษย์ คือดินแดนที่ลึกลับและน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าป่าใดๆในโลก ประตูสู่ต่างมิติ หมู่บ้านที่ถูกลืมเลือน หรือภาพฝันที่สมองสร้างขึ้น แต่ละทฤษฎีต่างให้คำอธิบายที่น่าสนใจในมุมของตัวเอง จากเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่ท้าทายความเข้าใจ สู่ความเป็นไปได้ทางประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา และคำอธิบายทางจิตวิทยาที่ทำให้เราต้องทึ่งในกลไกของมนุษย์ ไม่ว่าความจริงของเมืองลับแลจะเป็นเช่นไร ตำนานบทนี้ก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ มันคือเครื่องเตือนใจให้เรายำเกรงในพลังของธรรมชาติ และเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงคุณค่าของสัจจวาจา ซึ่งเป็นรากฐานของสังคมมนุษย์ บางที รหัสที่แท้จริงของเมืองลับแลอาจไม่ใช่การตามหาว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่การถอดรหัส และเข้าใจสารที่มันพยายามจะบอกกับเราตลอดมา แล้วสำหรับคุณล่ะครับ คุณเชื่อในทฤษฎีไหนมากที่สุด ร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ถอดรหัสเงามืด Dark Decode เพื่อไม่ให้พลาดการถอดรหัสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ